สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel ของใบฟาร์มนะคะวันนี้ฟาร์มจะพาไปรีวิวผลิตภัณฑ์ Baby Bright นะคะ Lip and Cheek Matte Tint นะคะตัวนี้ก็เพื่อนๆหลายคนก็คงจะเห็นผลิตภัณฑ์ตัวนี้อยู่ในเซเว่นแล้วนะคะฟาร์มก็ไปชมมาบ่อยมากก็สุดท้ายก็อ่ะเอามาลองสิก็ลักษณะภายนอกก็ดูน่าสนใจน่าซื้อนะคะสีที่ฟาร์มจะลองในวันนี้นะคะเป็นเบอร์05ค่ะjust peach นะคะเราก็มาลองแกะกันดูค่ะด้านหลังเนี่ยเขาซีลมาแบบว่าซีลแพ็คติดมากับกระดาษอย่างนี้เลยเนาะก็ค่อนข้างมั่นใจได้ว่าจะไม่มีใครมาแกะของของเราก่อนที่เราจะเปิดมันนะคะตอนนี้ปากฟาร์มไม่ได้ทาอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะเรามาดูกันซิว่ามันจะเป็นยังไงด้านล่างนะคะฟาร์มจะทาแบบเต็มปากก่อนจากที่ดูตอนนี้นะคะมันก็สามารถกลบสีปากอันเดิมได้มิดเนาะทีนี้เรามาดูด้านบนนะคะเดี๋ยวด้านบนฟาร์มจะลองทาแบบเกลี่ยๆนะเดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักนะคะรอลิปแมตต์ตัวนี้แห้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวฟาร์มจะมาสรุปผลให้ดูค่ะค่ะเรามาสรุปในส่วนของปากกันนะคะคืออันนี้ฟาร์มถ่ายเว้นระยะไว้สักระยะนึงแล้วนะคะก็พบว่ามันไม่ทำให้ปากแบบแห้งตึงเหมือนกับพวกลิปแมตต์ทั่วไปที่เคยใช้เนาะที่แบบบางครั้งเราจะรู้สึกแบบตึงๆที่ปากอ่ะความรู้สึกอ่ะเชื่อว่าคนที่ใช้แมตต์มาหลายๆยี่ห้อแล้วจะรู้สึกแต่ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีความตึงปากมากเกินไปนะคะหัวแป้งของเขาเนี่ยไม่ถึงกับนุ่มมากแต่ก็ไม่ได้แข็งก็ใช้ได้ปกติทั่วไปนะคะในส่วนของสี Just Peach ตัวนี้นะคะอันนี้เป็นความเห็นฟาร์มนะฟาร์มรู้สึกว่าสีเขามันดูแบบบาร์บี้ไปนิดนึงอ่ะคือมันจะดูเป็นส้มที่ไม่ใช่ส้มพีชที่ให้ความรู้สึกแบบธรรมชาติอ่ะถ้าสมมติทาแบบชิดขอบปากอย่างนี้เลยอ่ะมันจะทำให้ความรู้สึกว่าสีมันดูเป็นบาร์บี้ดูมีความเรืองแสงไปนิดนึงอ่ะถ้าหากว่าให้ความเลือกทาความจะเลือกทาแบบปากบนนะคะที่แบบว่าค่อยทานิดนึงแล้วค่อยๆเบลนขอบออกไปอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาทาทับดูนะคะว่ามันทาทับแล้วมันจะเป็นรอยเป็นอะไรหรือเปล่านะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยใช้ลิปแมตต์แล้วมันชอบเป็นไงทาทับแล้วแบบคือพังอะโอเคค่ะลิปตัวนี้นะคะสามารถทาทับสีเดิมได้สบายมากแล้วมันก็จะไม่แบบไม่เป็นรอยไม่แบ่งชั้นเลยนะคะโอเคและนี่ก็คือความเห็นในส่วนของสีปากค่ะต่อไปเรามาลองทาแก้มกันนะคะไม่รู้ว่าจะต้องใช้เท่าไหร่ละลองไปช่วยด้วยกินเยอะไปจากอุบัติเหตุเมื่อสักครู่นะคะที่แบบว่าไม่รู้ไงว่าสีมันจะเป็นยังไงก็แต้มไปหลายจุดเลยพอแต้มไปปุ๊บโอ้แดงสิคะแต่โชคดีค่ะที่ด้วยความที่ว่าเจ้าสีตัวนี้เนี่ยแบบว่าความรู้สึกว่าเขาค่อนข้างเกลี่ยได้ง่ายมากดูสิคะเห็นไหมคะในที่สุดก็รอดทั้งผิวค่ะงั้นเดี๋ยวฟาร์มจะมาเกลี่ยให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะคะเวลาเกลี่ยก็เกลี่ยให้ไวนะคะคือถ้าหากว่าสีมันเข้มมากก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็สามารถตบทับด้วยแป้งได้นะคะพวกนี้แบบเราสามารถยืดหยุ่นกันได้ค่ะว่าแล้วก็ขอตบทับเลยดีกว่าในส่วนของการทาแก้มนะคะคือฟาร์มรู้สึกว่าพอทาบนแก้มด้วยสี Just Peach เนี่ยคือฟาร์มชอบให้มันอยู่บนแก้มมากกว่าอยู่บนปากนะเพราะว่าสีค่อนข้างมีความธรรมชาติมากเลยดูแบบอุ๊ยดูแก้มใสดูเป็นแก้มเด็กดูสุขภาพดี
เห็นไหมคะว่าอะไรที่แบบความแฮปปี้นี่คือแบบอารมณ์ดีก็จะมาทันทีนะคะเวลาแบบเจอเครื่องสำอางที่แบบถูกใจเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่แบบฟาร์มไปลองเครื่องสำอางหลายๆตัวพวกแบบบลัชครีมอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่ใช่สีที่มันชอบเสมอไปไงแต่สีเนี้ยค่อนข้างแบบโอเคนะให้ความเป็นธรรมชาติแต่งไปงานก็ได้ค่ะอย่างนี้สรุปแล้วนะคะผลิตภัณฑ์ Baby Bright Lipstick จากเซเว่นตัวนี้นะคะด้วยราคาที่แบบแค่99บาทเพราะฉะนั้นทาได้ทั้งแก้มทาได้ทั้งปากก็จัดเป็นผลิตภัณฑ์ที่แนะนำนะคะก็ไปซื้อมาใช้ได้ค่ะส่วนในเรื่องสีเนี่ยก็แล้วแต่ความชอบนะคะถ้าหากว่าใครชอบที่แบบดูนีออนนีออนสว่างสว่างหน่อยก็ทาเต็มปากอย่างข้างล่างใครที่ชอบแบบใสๆนะคะก็ค่อยๆแตะให้สีมันกระจายไปนะคะก็จะได้ลุคที่แบบใสๆแบ๊วๆนะคะหรือถ้าหากใครไม่ชอบที่จะทาบนปากก็ไปทาบนแก้มค่ะสีสวยน่ารักมากนะคะและถ้าว่าไหนขาดแคลนอายแชโดว์ก็ไปแตะๆเป็นอายแชโดว์ได้แล้ววันนี้นะคะความก็ขอจบการรีวิวผลิตภัณฑ์ลิปแมตของ Baby Bite นะคะไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ